โครงการเข้า81นี้อาจเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของศิลปินจีนหลายคนหรือไม่ภายใต้ม่านแดงแห่งอำนาจชนชั้นสูงในจีนมีชีวิตที่แยกขาดออกจากประชาชนทั่วไปอย่างสิ้นเชิงตั้งแต่เรื่องอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยไปจนถึงการคมนาคมพวกเขาดำเนินชีวิตภายใต้ระบบคู่ขนานที่แยกจากชีวิตของสามัญชนโดยสมบูรณ์ตัวอย่างที่เด่นชัดที่สุดคือโครงการลับสุดยอดโครงการหนึ่งโครงการ981โครงการ981หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือโครงการสุขภาพ981สำหรับผู้นำเป็นโครงการลับสุดยอดด้านสุขภาพและการมีอายุยืนยาวที่ออกแบบมาเพื่อชนชั้นนำของจีนโดยเฉพาะเป้าหมายนั้นทะเยอทะยานอย่างยิ่งเพื่อช่วยให้ผู้นำมีชีวิตอยู่ได้ถึง150ปีโดยส่วนหนึ่งผ่านการสร้างอวัยวะใหม่โครงการนี้เปิดตัวในปี2005และดำเนินการโดยโรงพยาบาลทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาล301ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนในปักกิ่งในปี2019โรงพยาบาล301เคยโฆษณาแผนอันยิ่งใหญ่นี้บนโซเชียลมีเดียโดยอ้างว่าผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนในขณะนั้นมีอายุขัยเฉลี่ย80ปีซึ่งนานกว่า10ปีเมื่อเทียบกับผู้นำในสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรโฆษณาถูกลบออกจากอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็วในวันรุ่งขึ้นแต่ความลับนี้ก็กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วระหว่างพิธีสวนสนามที่ปักกิ่งการสนทนาระหว่างสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินถูกจับภาพได้โดยไม่ได้ตั้งใจหัวข้อการสนทนาของพวกเขาคือการปลูกถ่ายอวัยวะและความเป็นอมตะสีจิ้นผิงกล่าวผ่านล่ามภาษารัสเซียว่าเมื่อก่อนมีคนน้อยมากที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง70ปีแต่ตอนนี้อายุ70ปีก็ยังเหมือนเด็กปูตินตอบกลับอย่างชัดเจนและล่ามภาษาจีนก็แปลว่าด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีชีวภาพอวัยวะของมนุษย์สามารถถูกปลูกถ่ายได้อย่างต่อเนื่องส่งผลให้ผู้คนจะอายุน้อยลงเรื่อยๆและอาจถึงขั้นบรรลุความเป็นอมตะกลุ่มดังกล่าวหัวเราะเสียงดังก่อนที่ปูตินจะกล่าวต่อว่าคาดกันว่าในศตวรรษนี้มนุษย์อาจสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง150ปีแม้ว่าสื่อของรัฐจะเร่งเซ็นเซอร์การบันทึกการสนทนาดังกล่าวอย่างรวดเร็วแต่วลีมีชีวิตอยู่ได้ถึง150ปีก็กลายเป็นจุดสนใจในเครื่องมือค้นหาทั่วประเทศจีนหลังจากผ่านไป6ปีสีจิ้นผิงดูเหมือนจะยืนยันเป้าหมายที่ตั้งไว้ในปี2005และประกาศต่อสาธารณะในปี2019โดยไม่ได้ตั้งใจค่าใช้จ่ายของโครงการดูแลสุขภาพเฉพาะชนชั้นนำนี้ยังคงเป็นปริศนาถูกปกป้องภายใต้ความลับเดียวกับงบประมาณอย่างเป็นทางการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่ต้องสังเกตการเริ่มต้นโครงการ981ในปี2005ตรงกับการขยายตัวอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมการปลูกถ่ายอวัยวะของจีนและความกังวลที่เพิ่มขึ้นในระดับนานาชาติเกี่ยวกับหลักฐานการเก็บเกี่ยวอวัยวะโดยบังคับจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นักวิจัยระบุว่าแม้จีนจะอ้างว่าได้ยุติการใช้อวัยวะจากนักโทษประหารชีวิตในปี2015และพึ่งพาการบริจาคโดยสมัครใจเท่านั้นแต่คาดว่าอุตสาหกรรมการปลูกถ่ายอวัยวะของจีนมีการดำเนินการระหว่าง 60,000 ถึงกว่า 100,000 ครั้งต่อปีจำนวนนี้เกินกว่าแหล่งการบริจาคที่ทราบอย่างมากสำหรับผู้รอดชีวิตจากการเก็บเกี่ยวอวัยวะโดยบังคับการสนทนาระหว่างสีปูตินนั้นสร้างความเจ็บปวดอย่างยิ่งเฉิงเป่ยหมิงผู้รอดชีวิตจากฝ่าหลุนกงซึ่งปัจจุบันลี้ภัยอยู่ในสหรัฐอเมริกากล่าวว่าเธอรู้สึกเสียใจอย่างมากเธอเป็นผู้ปฏิบัติฝ่าหลุนกงซึ่งเป็นการฝึกจิตวิญญาณที่ถูกข่มเหงตั้งแต่ปี1999ในเดือนธันวาคม2001เธอถูกตัดสินจำคุก8ปีอย่างผิดกฎหมายระหว่างถูกคุมขังในเดือนพฤศจิกายน2004เธอตกเป็นเป้าหมายของการเก็บเกี่ยวอวัยวะโดยบังคับโดยที่เธอไม่รู้ตัวหลังจากหลบหนีได้ในปี2006และเดินทางถึงสหรัฐอเมริกาในปี2020การตรวจร่างกายเผยให้เห็นว่าส่วนหนึ่งของตับและปอดข้างซ้ายของเธอถูกนำออกไปแล้วเฉิงเป่ยหมิงกล่าวว่าผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนปีศาจเหล่านี้ใช้อวัยวะของผู้อื่นมาแทนที่อวัยวะของตนเองเพียงเพื่อยืดชีวิตของพวกเขานี่เป็นอาชญากรรมที่ใหญ่เกินกว่าจะแบกรับได้เหยื่อหลักของอาชญากรรมนี้เชื่อกันว่าเป็นพลเมืองจีนผู้บริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปฏิบัติฝ่าหลุนกงรวมถึงกลุ่มศาสนาและชาติพันธุ์ส่วนน้อยอื่นๆเช่นชาวอุยกูร์ปฏิกิริยาจากนานาชาติเกิดขึ้นทันทีไมค์ จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกากล่าวว่าเราต้องระมัดระวังพวกเขาใช้ประโยชน์จากชนกลุ่มน้อยทางศาสนาที่ถูกข่มเหงเพื่อเก็บเกี่ยวอวัยวะข้อสงสัยนี้ได้รับการตอกย้ำด้วยปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการท่องเที่ยวเพื่อการปลูกถ่ายอวัยวะของจีนรายงานสื่อเน้นให้เห็นว่าผู้ป่วยบางรายได้รับการปลูกถ่ายตายในเวลาเพียง48ชั่วโมงซึ่งเป็นระยะเวลารอคอยที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ในประเทศที่มีระบบการบริจาคโดยสมัครใจกรณีเฉพาะบางกรณีได้รับความสนใจ
สุลต่านอิบราฮิมอิสกันดากษัตริย์มาเลเซียทรงขอบคุณปักกิ่งอย่างเปิดเผยสำหรับการจัดเตรียมการปลูกถ่ายตับที่ประสบความสำเร็จให้กับพระโอรสของพระองค์ที่กวางโจวสมาชิกรัฐสภามาเลเซียอีกคนหนึ่งก็มีรายงานว่าได้รับการปลูกถ่ายไตที่นั่นเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแม้จะมีความกังวลอย่างมากในระดับนานาชาติเกี่ยวกับที่มาของอวัยวะอูเสี่ยวผิงทนายความด้านสิทธิมนุษยชนชาวจีนตั้งข้อสังเกตว่าสีจิ้นผิงอาจจงใจพูดออกมาอย่างเปิดเผยเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมการปลูกถ่ายอวัยวะของพรรคคอมมิวนิสต์จีนกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะมากที่สุดในโลกและระบอบการปกครองนี้มุ่งมั่นที่จะทำกำไรจากเรื่องนี้อูเสี่ยวผิงเตือนว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนใช้บริการทางการแพทย์นี้เพื่อล่อลวงติดสินบนและบงการชนชั้นสูงตะวันตกผ่านการส่งออกบริการปลูกถ่ายนี้พรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่เพียงแต่แสวงหากำไรมหาศาลเท่านั้นแต่ยังพยายามผูกมัดชนชั้นทั่วโลกไว้กับฝ่ายของตนทำให้พวกเขาพัวพันกับปักกิ่งผู้สังเกตการระบุว่าระบอบการปกครองกล้าที่จะท้าทายการประณามจากทั่วโลกและเปลี่ยนอาชญากรรมนี้ให้กลายเป็นการโฆษณาอย่างเปิดเผยโดยมีแรงจูงใจที่มุ่งร้ายในการใช้การปลูกถ่ายอวัยวะเป็นเครื่องมือในการแทรกซึมควบคุมและครอบงำโลกโครงการ 981 ซึ่งให้คำมั่นถึงความเป็นอมตะสำหรับชนชั้นสูงของจีนไม่อาจแยกออกจากเงาของอุตสาหกรรมการปลูกถ่ายอวัยวะได้เรื่องราวของเฉิงเป่ยหมิงเป็นเครื่องเตือนใจที่น่าสยดสยองถึงเหยื่อที่อยู่เบื้องหลังคำมั่นเรื่องการมีชีวิตอยู่150 ปีสำหรับผู้นำดังที่ผู้รอดชีวิตเรียกร้องโลกต้องตื่นตัวตั้งแต่ประธานาธิบดีไปจนถึงคนธรรมดามนุษยชาติจะต้องรวมพลังกันเพื่อยุติอาชญากรรมนี้คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับโครงการ 981 และอุตสาหกรรมการปลูกถ่ายอวัยวะในจีนแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างอย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้และกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาสืบสวนเพิ่มเติมพบกันใหม่ในตอนหน้าหวังว่าความจริงจะถูกเปิดเผยในเร็วๆนี้ค่ะ